จังหวะชีวิตลิขิตมาแล้วบางครั้งเราพยายามเร่งทุกอย่างให้ถึงเร็วที่สุดอยากสำเร็จตอนนี้อยากเห็นผลทันทีแต่ชีวิตไม่ได้เดินตามใจเราเสมอไปเพราะทุกอย่างมีจังหวะของมันบางคนมาช้าแต่ถึงแน่บางคนวิ่งเร็วแต่หมดแรงก่อนถึงปลายทางเราทุกคนมีเส้นทางของตัวเองบางทางเต็มไปด้วยฝุ่นบางทางเต็มไปด้วยฝนแต่สุดท้าย